สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับแอปนะครับ Meditation Drum นะครับหรือว่าเป็นแอปที่เอาไว้ใช้เล่นนะครับกับ Steel Tune Drum นะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จักนะครับมันคือเป็นกลองที่มันเสียงเงี้ยครับเป็นกลองแอฟริกันนะครับคือถ้าเกิดเราไปซื้อตัวนี้นะครับเพี้ยนบอกเลยนะครับว่าหมดเป็นหลักพันนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกลองที่นิยมนะครับเอาไว้ใช้นะครับในการเล่นนะครับในยุคใหม่ๆนะครับที่ต่างประเทศก็มาเล่นกันแล้วแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันยังไม่บูมเนาะแต่ว่าเขานิยมเล่นเป็นพวก ASMR มากกว่านะครับแต่ก็ใช้เล่นได้นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเขาก็จะมาเล่นเป็นโน้ตนะครับลงมานะครับก็จะมีคล้ายๆกับพวกคาลิมบ้ากับพวกฮาร์โมนิก้านะครับที่มันเป็นโน้ตลงมาได้เพียงแต่ว่ามันจะไม่เป็นโน้ตแบบเป๊ะๆครับแต่ว่าตัวนี้เขาออกแบบไว้สำหรับรองรับนะครับเป็นแบบไอ้พวก ASMR แล้วก็ทำแนวบำบัดได้ครับก็คือตีแล้วรู้สึกบำบัดรู้สึกผ่อนคลายเป็นหลักนะครับของแอปนี้แล้วลูกเล่นอีกอย่างนึงนะครับมาดูทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับก็คือเนี่ยคือไม่มีเสียงนะครับถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับมากดอีกปุ่มนึงเห็นไหมครับมีเสียงฝนตกออกมานะจ๊ะก็สามารถเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นได้นะครับเพื่อเรากดไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เสียงทะเลนะครับก็เห็นไหมครับได้ยินเสียงทะเลออกมาอันนี้ก็เสียงป่าในยามค่ำคืนนะครับก็จะมีเสียงพวกจิ้งหรีดนี่แหละครับนี่ก็เสียงลำธารนะครับในเวลากลางวันนะครับก็จะมีเสียงนกร้องออกมานะจิ๊บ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 อันนี้ก็เสียงแบบซาวอวกาศนิดนึงนะครับอันนี้ก็แบบเสียงลมครับอันนี้ก็เสียงกองไฟครับแล้วก็ถ้าเกิดเราตีมันก็จะแบบเป็นรู้สึกผ่อนคลายแหละครับอันนี้ก็กลายเป็นเสียงลำธารนะครับแล้วสุดท้ายก็คือไม่มีเสียงนะครับแต่ลูกเล่นมันยังไม่หมดเท่านี้นะถ้าเกิดเราดูด้านขวาบนนะครับนี่เห็นไหมครับเราก็สามารถเปลี่ยนแบบได้นะพอเราเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีนะครับเสียงมันเปลี่ยนนะเห็นไหมครับมีการเปลี่ยนลายนะครับเปลี่ยนลายได้แล้วคราวนี้มาเปลี่ยนด้านนี้นะครับปุ๊บนะครับเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะจ๊ะก็ประมาณนี้ครับกับลูกเล่นของแอปนี้นะครับก็สามารถครับดาวน์โหลดแล้วมาใช้กันได้นะครับก็คือประหยัดตังค์ไปเยอะเลยครับแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อ Steel Tune Drum มานะครับแล้วก็ใช้แอปนี้เล่นแทนได้นะครับผมโอเคครับเพื่อขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม